ข้าวสี่บทของท่านพญาพงศ์บัวหารนะครับมาถึงบทที่สองตอนที่สองแล้วนะครับเชิญติดตามต่อได้เลยนะครับพี่น้องพิษกันเหมือนผ้าฟันน้ำอย่าขันผูกมันตือเวนเปิกนานน้ำหากป้าเป็นเอาน้ำใส่เย็นช่วยเปิกจริงเสียงพี่น้องพิษกันเหมือนเล็กขี้เมียงเต็มฝนแล้วหากตึงมีฮือน้องฮักก้อยอดขันตีแปลงใจดีๆ ดังน้ำตั้งห้าหายเสียอ่อนจังดีเมื่อลาหุ่มมีมาป่าลาอย่าตื้อไผ่ดีอย่าติไผ่จ้าจังเป็นเมฆฟ้าป่าหมัวก้อยอยู่ตามน้ำก้อยทำตามตัวน้ำเพียงใดดอกบัวเพียงอันจริงจักสมเนื้อจมกู้ฟันเชื่อนั้นหากสมควรคือนายห้ำปิดห้ำเปิงหันหวนตามขบวนปี่ไข่ที่ถอยคือแปลงใจหวานเป็ดตาลก้นอ้อยสุนใส่ตัวมะทุอะโกธาอย่าฮือเกิดปุหล่อนเกิดฮือบันเทาพี่ฝูน้องแม่ป้องแขนเหล่าเมื่อตักซอนเผานั่งนิดแนบใกล้ลำพันสอนเมื่อนอนปั้งใต้เมตตามันในตึกเมื่อเจ้าจีบัวตองเจือลองกึดเตอะยามก่อนกี้เหมือนมีปี่ฝูน้องแก้วจอบน้ำปี่ลายวาตีทักเตือนว่าห้าม